คุณเคยได้ยินเรื่องราวของเขาสามมุกและหาดบางแสนไหมเบื้องหลังของความงดงามกลับมีคำสาปแห่งความรักซ่อนอยู่นี่คือเรื่องราวของแสนและมุกหนุ่มที่รวยที่สุดและหญิงที่จนที่สุดเมื่อพิธีแต่งงานเริ่มขึ้นพายุแห่งความโศกเศร้าก็โหมกระหน่ำพวกเขาจะลงเอยกันยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับกับเรื่องราวตำนานของเจ้าแม่เขาสามมุกครับนานมาแล้วก่อนที่จะมีหาดบางแสนและเขาสามมุกแบบในปัจจุบันบริเวณนั้นเองครับมีหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมหาดชื่อว่าบ้านอ่างหินที่ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพเป็นชาวประมงออกเรือไปหาปลาและใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งนี้เองยังมียายคนหนึ่งที่ไปสร้างบ้านเล็กๆอยู่ที่เนินเขาติดกับทะเลเธออาศัยอยู่กับหลานสาวกำพร้าที่มาจากเมืองบางปลาสร้อยชื่อว่ามุกด้วยฐานะที่ยากจนมุกและยายจึงอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างยากลำบากมากแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามมุกก็ยังคงหาความสุขของเธอได้ง่ายๆเธอชอบที่จะไปนั่งชมธรรมชาติบนผาสูงริมทะเลทุกวันซึ่งมันช่วยให้มุกหายเหนื่อยจากงานที่หนักๆได้เสมอจนมีอยู่วันหนึ่งในยามเย็นที่มุกกำลังนั่งเพลิดเพลินอยู่ริมหน้าผาเหมือนปกติตอนนั้นเองก็ได้มีว่าวปักเป้าตัวหนึ่งลอยผ่านหน้าเธอไปและกำลังจะลอยออกไปสู่ทะเลแต่โชคดีครับที่มุกนี่คว้ามันเอาไว้ได้ซึ่งเจ้าของว่าวตัวนี้ก็คือแสนชายหนุ่มที่กำลังกระวนกระวายใจวิ่งไล่ตามว่าวที่หลุดมืออยู่ที่เนินเขาแสนเนี่ยนะครับรีบปีนป่ายโขดหินขึ้นมาตามหาว่าวของตนเองจนกระทั่งเขาได้มาเจอกับมุกที่ยืนรอคืนว่าวให้แก่เขาอยู่ทำให้สองหนุ่มสาวได้พบและสบตากันเป็นครั้งแรกต่างฝ่ายต่างก็เขินอายและแสนเนี่ยนะครับก็ได้มอบว่าวสุดรักตัวนี้ให้แก่มุกไปนับตั้งแต่นั้นมาแสนและมุกก็ได้มาพบกันบ่อยมากขึ้นจนความรักเริ่มก่อตัวในจิตใจของพวกเขาทั้งสองก่อนที่ทั้งสองจะตกลงปลงใจคบหากันในที่สุดแต่มุกและแสนเนี่ยก็กังวลใจอยู่ไม่น้อยเพราะแสนนั้นเป็นถึงลูกชายของกำนันบายเจ้าของโป๊ะผู้มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านส่วนมุกนั้นก็เป็นคนที่ยากจนที่สุดแสนและมุกจึงให้สัญญาต่อกันและกันว่าหากความรักของพวกเขามีเหตุทำให้ไม่สมหวังทั้งสองก็จะพากันมากระโดดหน้าผาตายด้วยกันพร้อมกันนี้นะครับแสนยังได้มอบแหวนทองคำของเขาให้แก่มุกเพื่อเป็นตัวแทนของคำมั่นสัญญาในครั้งนี้ด้วยแต่ทว่าบัดนี้เนี่ยกำนันบ่ายได้มั่นหมายแสนกับมาลิหญิงสาวที่มีฐานะร่ำรวยเหมือนกันเอาไว้อยู่ก่อนแล้วและเมื่อกำนันบ่ายได้ร่วงรู้ถึงความสัมพันธ์ของแสนและมุกเขาจึงยอมไม่ได้เพราะมุกเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีฐานะต่ำต้อยไม่เหมาะสมกับลูกชายของเขาเลยกำนันบ่ายจึงทำการกีดกันความรักของทั้งคู่โดยการกักขังแสนเอาไว้ที่บ้านไม่ให้เขามีโอกาสเดินทางไปหามุกได้อีกแล้วก็เร่งเดินหน้าไปสู่ขอมะลิกับครอบครัวของเธออย่างรวดเร็วทั้งยังรีบร้อนหาฤกษ์แต่งงานจนเสร็จสับไม่นานครับเรื่องราวงานแต่งงานระหว่างแสนกับมะลิก็ถูกประกาศออกไปทั่วทั้งหมู่บ้านริมหาดสาวมุกผู้เฝ้ารอคอยหนุ่มคนรักอยู่ทุกวันแต่คนรักก็ไม่เคยกลับมาหาเลยจู่ๆก็ได้ข่าวว่าแสนจะแต่งงานมุกจึงโศกเศร้าอย่างมากเธอเข้าใจผิดคิดว่าที่แสนหายหน้าหายตาไปไม่บอกกล่าวก็คงจะเป็นเพราะแสนละทิ้งคำมั่นสัญญาเลือกที่จะทิ้งเธอไปแต่งงานกับหญิงคนอื่นมุกเนี่ยนะครับติดอยู่กับความเข้าใจผิดเช่นนี้จนถึงวันแต่งงานของแสนกับมาลิวันนั้นเองล่ะครับทุกคนจู่ๆก็มีพายุใหญ่เกิดขึ้นฝนตกฟ้าร้องอย่างหนักแต่งานแต่งงานก็ยังคงถูกจัดขึ้นอย่างสนุกสนานแสนเองก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาแต่งงานไปพร้อมกับความทุกข์ทรมานใจฝ่ายสาวมุกก็ได้แต่ร่ำไห้เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องยินดีลอยผ่านสายฝนมาแม้มุกจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามนะครับแต่มุกก็ยังอยากจะดูให้เห็นกับตาว่าแสนเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับคนอื่นจริงๆใช่ไหมสาวมุกจึงตัดสินใจเดินฝ่าพายุฝนไปร่วมงานแต่งของแสนขณะที่พิธีรดน้ำสังกำลังดำเนินไปอยู่นั้นมุกก็ได้เอาแหวนทองของแสนมาคืนให้กับมือของเขาแต่แสนที่ก้มหน้าก้มตาไม่มองหน้าใครเลยแสนจึงไม่รู้ว่ามุกมาหาแต่เมื่อแสนได้เห็นแหวนทองคำของตนเองถูกวางลงที่มือเขาจึงรีบเงยหน้าขึ้นมามองหามุกแต่มันก็ไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไรกับมุกเพราะมุกได้เดินฝ่าพายุฝนออกจากงานไปแล้ว
แสนที่ยังคงรักมุกมากๆเขาก็ตัดสินใจวิ่งออกจากงานฝ่าสายฝนตามมุกไปแสนเนี่ยนะครับพยายามร้องเรียกมุกที่นำหน้าเขาไปไม่ไกลมากนักแต่มุกก็ไม่หันกลับมาหาเลยเธอมุ่งหน้าเดินขึ้นไปยังเนินผาสถานที่ที่มุกกับแสนได้พบกันครั้งแรกอย่างรวดเร็วก่อนจะตัดสินใจทำตามคำสัญญารักกระโดดลงจากหน้าผาท่ามกลางพายุลงไปตายอยู่ด้านล่างในที่สุดแสนที่วิ่งตามมาไม่ทันก็ได้แต่จ้องมองภาพของหญิงที่ตนรักจากไปอย่างทุกข์ทรมานด้วยความเสียใจถึงขีดสุดแสนก็ไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้สุดท้ายแสนก็ตัดสินใจกระโดดลงจากหน้าผาตามมุกไปอีกคนเมื่อพายุสงบลงและทุกคนในหมู่บ้านได้ทราบเรื่องพวกเขาก็รู้สึกหดหู่ใจและเวทนาอย่างมากและคนที่เสียใจที่สุดก็คือกำนันบายผู้ที่กีดกันความรักของลูกชายในครั้งนี้ด้วยความสำนึกผิดและเพื่อเป็นการระลึกถึงความรักของสองหนุ่มสาวผู้ล่วงลับกำนันบ่ายจึงตัดสินใจประกาศให้เนินผาที่มุกและแสนได้มาพบกันและจากโลกนี้ไปพร้อมกันว่าเขาสาวมุกและก็ให้ชื่อชายหาดริมทะเลของหมู่บ้านว่าหาดบางแสนและไม่นานเขาสาวมุกก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยมักจะเห็นหญิงสาวลึกลับยืนอยู่บริเวณหน้าผาในยามค่ำคืนและเชื่อว่านั่นคือดวงวิญญาณของมุกพวกเขาจึงสร้างศาลขึ้นมาเพื่อเป็นที่สิงสถิตดวงวิญญาณของมุกและเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปเขาสาวมุกก็เพี้ยนเสียงกลายมาเป็นเขาสามมุกอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานของเขาสามมุกที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย